อาจจะดูเหมือนมารีวิวหมู่บ้านแต่ว่าไม่ใช่อันนี้คือมารีวิวโรงงานจริงๆอันนี้เรามาที่โรงงานเขาเรียกคิวมินซีที่โคราชตอนแรกก่อนหน้านี้คิวมินซีติดต่อให้เราทำโฆษณาให้ตัวหนึ่งแปะลิงก์ไว้ให้ที่ท็อปคอมเมนต์แล้วกันให้ดูก่อนว่าหน้าตาพวกเราเป็นแบบนี้มาร อแล้วแต่ตัวที่เราไปทำโฆษณาให้แล้วมาเยือนโรงงานเขาวันนี้มาเจ้าแรกเลยนะคือตัวของสมูทตี้โปรไบโอติกเหมือนผลไม้ปั่นโรงงานใหม่เลยเป็นโปรดักต์ใหม่ด้วยนะแยกจากโปรดักต์เดิมเลยโทษนะฮะอันนี้พี่คัทเป็นอะไรครับเป็นแบบทำความเคารพใครหรือเปล่าเปล่าเมื่อคืนเลยโอเคนะครับบ้าโอ้ยดีเลยร้อนเพื่อไม่ให้ร้อนไปกว่านี้เข้าไปข้างในเลยไม่ไหวแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับหอมเหลือเกินหอมผลไม้เหลือเกินเข้ามาถึงได้กลิ่นแบบเปรี้ยวแบบผลไม้เนาะกลิ่นหลักที่ได้กลิ่นตอนนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่น่าจะใช่ก่อนอื่นขอแนะนำเจ้าถิ่นของเราในวันนี้นะครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่ชื่อเก๋นะคะก็จะดูแลการควบคุมความอร่อยของผลไม้นะคะว่าทำไมผลไม้ของเราเนี่ยมันถึงอร่อยจากธรรมชาติเริ่มจากคิวมินซีเลยคือด้วยความที่ว่าเป็นสมูทตี้และเป็นโปรไบโอติกด้วยขั้นตอนแรกเลยก่อนที่วัตถุดิบจะมาอะไรยังไงครับเราคัดเลือกวัตถุดิบหรือเรามองตรงนี้ยังไงบ้างครับคือวัตถุดิบส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยเนี่ยเรานำเข้ามาจากยุโรปเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวอย่างวันนี้นะคะตัวสตรอเบอรี่เนี่ยจะถูกส่งมาจากฟาร์มที่ยุโรปเพื่อให้เราดูว่าพร้อมจะเก็บเกี่ยวได้หรือยังความสุกเนี่ยก็จะส่งมาประมาณ 2-3 ระดับแล้วเราก็ตรวจดูว่าระยะความสุกนี้ใช้ได้แล้วเราก็จะบอกเขาว่าความสุกเนี่ยใช้ได้แล้วคุณเก็บเกี่ยวได้เลยนะพอฟาร์มที่ยุโรปอะค่ะเขาได้รับการแอปพรูฟจากเราเขาก็จะไปเก็บเกี่ยวแล้วก็ส่งเข้าไปที่โรงงานแล้วปั่นแล้วก็ส่งมาที่โรงงานเลยค่ะเขาปั่นจากต่างประเทศมาเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะถูกต้องแล้วก็ส่งมาระหว่างทางมันไม่เน่าเสียหรอครับเขาแช่แข็งมาค่ะปั่นสดๆเลยแล้วก็ทำการแช่แข็งแล้วส่งมาที่โรงงานเลยนะคะก็คือไม่ใช้สารอะไรผิดปกติไม่ใช้สารเติมแต่งใดๆเลยค่ะเพื่อคงความสดให้มาถึงที่โรงงานขอถามความรู้นิดนึงครับประเด็นที่1คือเราเห็นบ้านนี้เพิ่งมาจากฟาร์มประเด็นคืออันนี้น้องเขามายังไงครับน้องเขาส่งเครื่องมากับเครื่องค่ะถูกไหมแสดงว่าสมมุติว่าวันนี้นี่คือตอนยุโรปตอนบ่ายเด็ดเพื่อจะส่งให้คิวมินซีที่เมืองไทยนะเอาไปขึ้นเครื่องเขารับเสร็จเขาขึ้นเครื่องเขามาส่งให้เราเลยถูกไหมถึงจะรู้ว่ามันสุกเพราะมันเนี่ยไม่งั้นมันไม่ได้ส่งทางเรือหรืออะไรได้นะถ้าทางเรือก็กว่าจะมาถึงนี่ก็สุกใช่แล้วต้องมีคนบินส่งอันนี้มาตลอดว่าอันนี้ได้ละส่งด่วนมาหลักเกณฑ์ว่าจะบอกว่าอันนี้ใช้ได้แล้วคืออะไรครับเรามีการวัดความหวานค่ะเนี่ยความหวานน้องเขาก็จะทำการตรวจวัดนะคะก็คือเขาก็จะหั่นนี่แล้วเขาก็ปั่นเสร็จก็ไปกรองเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาไปวัดค่าความหวานค่าความเปรี้ยวกลิ่นหอมจากธรรมชาติแล้วหรือยังเป็นระยะที่เรากำหนดค่ามาตรฐานเอาไว้นะคะดีมากๆเลยครับเพราะตอนแรกผมเข้าใจว่าตรวจสอบความหวานคือการให้ทีมงานของเรา1 คนชิมโอเคใช้ได้แล้วเอาเลยไม่ใช่เขามีแลบไว้ทำไมครับเนี่ยมันต้องมีเครื่องวัดน้ำตาลในสารละลายอะไรอย่างนี้ว่าน้ำตาลมันเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ถูกไหมใช่ถูกต้องค่ะจริงๆแล้วมันต้องสุกระดับไหนสุกแบบพอดีสุกมากหรือสุกยังไงครับคือความสุกมันจะมีหลายระดับเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้เนี่ย1มันก็ต้องได้ความหอมหวานถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงในการควบคุมทุกรสให้มันเท่ากันเราก็ต้องวัดค่าทางวิทยาศาสตร์ไว้ก็คือมีการวัดค่าบริกก็คือค่าความหวานเสร็จแล้วเราก็มีการวัดค่าเปอร์เซ็นต์กรดหรือที่ภาษาวิทยาศาสตร์ก็เปอร์เซ็นต์ acidity มันจะเป็นค่าความเปรี้ยวความหวานของผลไม้แล้วก็กำหนดเป็นระยะที่เราจะทำการเก็บเกี่ยวค่ะพี่เก๋ครับตอนนี้ผมเข้าใจว่าอย่างนี้ทางฟาร์มที่อยู่ที่ต่างประเทศจะส่งตัวอย่างมาว่าตอนนี้ที่ฟาร์มเขาสุกแค่ไหนแล้วเสร็จแล้วถ้าเราบอกว่าสุกเท่านี้เราโอเคแล้วได้ตามค่าความหวานความเปรี้ยวที่เราตั้งไว้แล้วทางนั้นจะรีบปั่นและฟรีซซึ่งพอฟรีซปั๊บมันก็จะหยุดกระบวนการสุกไปกว่านี้อะไรแล้วใช่ไหมครับถูกต้องค่ะทุกอย่างก็จะคือได้ตามค่านั้นเป๊ะๆที่เราต้องการแล้วก็ส่งมาที่นี่ใช่แล้วค่ะพี่เอสใช่แล้วนั่นคือเหตุผลที่ต้องปั่นไหมครับกระบวนการล้างหรือว่าตัดแต่งเนี่ยมันเกิดขึ้นที่นั่นเลยเพื่อว่าจุลินทรีย์ที่มันจะทำให้เน่าเสียเนี่ยมันจะได้ถูกกำจัดที่โรงงานเลยล้างตัดแต่งเรียบร้อยเราก็ปั่นมาเพื่อพร้อมใช้ที่นี่เลยค่ะเพราะว่าในระหว่างถ้าเกิดว่าเราส่งแบบสดเนี่ยพวกสตรอเบอรี่เนี่ยเขาจะเน่าเสียได้ง่ายเพราะว่าเนื้อเยื่อเขาบางกว่าจะมาถึงเราเนี่ยเขาก็อาจจะเกิดการเน่าเสียแล้วก็ความแก่ก็มันก็เลยระยะที่เราต้องการไปแล้วด้วยความที่ตัวคิวมินซีสมูทตี้โปรไบโอติกนะครับไม่ใส่สารกันบูดอะแสดงว่าผลไม้พวกนี้ก็ต้องเป็นพวกแบบออร์แกนิกใช่ค่ะคือผลไม้เราเนี่ยเราจะคัดจากฟาร์มที่ไม่มีสารเค
มี แล้วก็ไม่มียาฆ่าแมลงค่ะ ธรรมชาติ 100% เพื่อผู้บริโภคจะได้บริโภคได้อย่างปลอดภัยค่ะ อย่างสตรอเบอรี่นี่มาจากไหนครับ มาจากโปแลนด์ค่ะ อันนี้ปั่นเสร็จแล้ว ใช่น้องเขาก็จะกรองนะคะ เพื่อจะเอาไปวัดค่าความหวาน ผมอยากรู้มานานแล้วการวัดค่าความหวานมันเขาใช้อะไรวัดอ่ะ มีเครื่องวัดความหวานที่เราเรียกว่า refractometer ค่ะ อ๋อโอ้โห ล้างก่อน ล้างก่อน อันนี้คือสตรอเบอรี่ที่เพิ่งปั่นมานะ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็โยนลงไป ใช่ค่ะ แล้วเราก็กด อ๋อ แล้วไอ้เครื่องนี้ก็จะบอกได้ ใช่เราก็จะบอกว่าเนี่ยได้ค่าความหวาน ซึ่งไอ้ความหวานก็จะเป็นตัวเลขที่เราต้องการว่าเท่าไหร่ ถ้าใช่ก็คือบอกเก็บเกี่ยวได้เอาระยะนี้การเก็บเกี่ยวอ่ะเขาก็จะนับเป็นวันที่เขาเพาะปลูกอ่ะหลังจากที่เขาออกผลเขาก็จะรู้ทางฟาร์มเขาจะรู้ว่ากี่วันเขาจะสามารถเก็บเกี่ยวได้อะค่ะ ขอโทษนะครับ เครื่องนี้แพงไหมฮะ ถ้ามึงอยากมีจริง ๆ ซื้อได้ครับ งั้นผมซื้อนะอันนึง ผมจะไปถ่ายเสือร้องไห้ผมจะไปถ่ายคุณทุกวัน เราอยากรู้นะว่าค่าความหวานของเบสอะคือเท่าไหร่ ทุกคนใจเย็นก่อนนะ มันต้องปั่นเป็นน้ำก่อน ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไง โจ๊ก น้ำแก้ควยไง ถ้าพวกมึงมีความพยายามขนาดนั้นก็โอเค เอามา คลิปหน้าใครอยากเห็นในเครื่องนี้อินแฟคโตมิเตอร์ผมพกไปกองเสือร้องไห้นะ ผมเป่าไปจริง แล้วคราวหน้าเวลาคุณกินน้ำอะไรที่คุณบอกมึงอร่อยมึงมาเจอกูด้วยชอบบอกว่าไม่เห็นหวานเลยมาจู้ผมดูค่ะ ดู 140 ความหวานที่คนทั่วไปจะกินแล้วรู้สึกหวานเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก 10นะคะ10 ถึง 12 ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยอันนี้ก็เขาผลิตอยู่ทั้งหมด 3 รสชาติด้วยกัน แต่ผลไม้ที่เราใช้มันมากกว่า 3 ตัวแน่นอน ค่ะ แสดงว่าผลไม้ทุกอย่างที่ใช้นี่นำเข้าหมดเลยเหรอครับ เกือบ 90%นะคะนำเข้าหมดเลย ทั้งหมด 10กว่าอย่างนะที่ต้องเตรียมจัดการเก็บรักษานำเข้ามาจัดการโอ้โหเยอะเหมือนกันเนาะ ซึ่งแลบเนี้ยก็จะดูแลเรื่องผลไม้ที่อิมพอร์ตเข้ามา เรียกว่าเป็นการควบคุมคุณภาพความอร่อย เพื่อที่จะได้รสชาติที่มาจากธรรมชาติจริง ๆ ไม่มีการเสริมเติมแต่งน้ำตาลหรือสารปรุงแต่งใด ๆ เพราะว่าเราควบคุมความเปรี้ยวความหวานความสุกความหอมเนี่ยมาจากตัวผลไม้แท้ๆ นั่นเท่ากับว่าไอ้ผลไม้ปั่นที่มาจากต่างประเทศครับ สมมุติเอามาปั๊บ ค่ะ ก็คือเรามีหน้าที่แค่ผสม ผสมค่ะ เราจะไม่มีเติมน้ำตาลไม่เติมอะไรลงไป ไม่ เลย เติมเลยค่ะ แล้วก็การผสมที่สัดส่วนที่เหมาะสมอ่ะมันก็จะได้รสชาติที่พอเหมาะค่ะกลิ่นรสที่ได้เนี่ยก็จะเป็นกลิ่นรสที่มันมาจากตัวของผลไม้เขาเองจริงๆอะค่ะ แสดงว่าทั้ง process ไม่มีการเติมน้ำ ไม่เติมน้ำไม่เติมสารปรุงแต่งเลย ไม่มีน้ำตาลค่ะ ต้องบอกก่อนเชฟไลท์อาจจะไม่ได้ยาวมาก เพราะว่ามันไม่ได้เติมพวกวัตถุกันเสียเลย เก็บไว้ได้เท่าไหร่ครับ อันนี้เก็บไว้ได้ 3 เดือนในอุณหภูมิ 2-6 องศานะคะ เพราะว่าเมื่อเราผลิตเสร็จแล้วเนี่ยธรรมชาติของผลไม้เขาอะค่ะ ถ้าเราอยู่ที่อุณหภูมิห้องซึ่งบ้านเรามันร้อนอะ ครับ ถ้าเราเอาไว้ในอุณหภูมิแบบนั้นนะคะสีเขาก็จะอาจจะเปลี่ยนกลิ่นเขาอาจจะเปลี่ยน แต่ถ้าเราเก็บเขาไว้ในที่เย็นการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยจะเกิดคือน้อยมากๆแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย เราก็เก็บแช่เย็นขนส่งเย็นไปถึงการจำหน่ายที่เย็นด้วยเช่นกันค่ะ แล้วฝั่งเนี้ยบ้างครับ ฝั่งนี้เขาก็จะวัดค่า pH นะคะ ความเป็นกรดด่างของผลไม้เป็นยังไงนะคะ มันเกี่ยวกับการจัดเก็บอะค่ะ สภาพของ pH ถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปจากที่กำหนดนะก็แสดงว่าเขาอาจจะเสียได้ เกิดจากการขนส่งที่อุณหภูมิมีปัญหาหรือจัดเก็บมีปัญหา ถ้าผลไม้เขาสุกค่า pH เขาจะขึ้นหรือลงครับ ถ้าผลไม้ที่สุกแล้วแต่ชนิดค่ะพี่เอสโดยส่วนใหญ่เนี่ยปริมาณกรดจะลดลงเพราะเขาหวานมากขึ้นกรดก็จะถูกเปลี่ยนไปเปลี่ยนรูปไป เพราะฉะนั้นค่า pH เนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กับค่าเปอร์เซ็นต์กรดด้วยเหมือนกัน ถ้าเปอร์เซ็นต์กรดมันลดลงค่า pH จะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยค่า pH เนี่ยจะทำให้เราสามารถดูได้ว่าคุณภาพผลไม้ปั่นที่ส่งมาเนี่ยค่ะเปลี่ยนแปลงไปจากค่ามาตรฐานหรือเปล่า ถ้าเกิด pH เปลี่ยนไป ก็แสดงว่าคุณภาพมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ส่วนตรงนี้นี่คือตรวจอะไรนะครับ ตรวจเปอร์เซ็นต์กรดค่ะ เปอร์เซ็นต์กรด ที่บอกตั้งแต่ตอนแรกว่าตรวจความหวานเสร็จแล้ว อันนี้คือค่าความเปรี้ยวเพื่อที่จะดูว่าเป็นไปตามมาตรฐานที่เรากำหนดไว้หรือยัง อันนี้ค่าวัดความเปรี้ยวอะไรนี้มันเป็นหน่วยเป็นอะไรยังไงอะครับ มีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะเปอร์เซ็นต์นี้ก็คือเปอร์เซ็นต์กรด ซึ่งในแต่ละรสชาติความเป็นกรดต้องต่างกันไหมฮะอย่างเช่นตัวนี้ต้องเปรี้ยวหน่อยหรือว่าตัวนี้ต้องแบบ ต่างค่ะ ก็มีสูตรของทาง QNC ด้วย ใช่เพื่อผสมแล้วมันออกมาแล้วบาลานซ์ในจุดที่เราบอกว่ามันอร่อยอะค่ะ ยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะก็ยิ่งเปรี้ยวป่ะฮะ ใช่ค่ะใช่ถูกต้องเลยพี่โค้ด จริงๆอ่ะจะบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่แบบว่าโปรไบโอติกคนเริ่มสนใจกันมากขึ้น แล้วก็ใน QNC เนี่ยก็มีการเติมโปรไบโอติกลงไปด้วย ให้ความรู้สำหรับคนที่แบบหลายคนอาจจะยังแบบเอ๊ะอะไรคือโปรไบโอติกตรงนี้ได้ไหมครับ คือโปรไบโอติกเนี่ยก็เป็นกลุ่มของแลคติกแอซิดแบคทีเรียทีนี้ไอ้แลคติกแอซิดแบคทีเรียเนี่ย
มันไม่ใช่ทุกตัวที่มันจะเป็นโปรไบโอติกการจะเป็นโปรไบโอติกได้มันจะต้องมีคุณสมบัติที่ครบตามข้อกำหนดนะคะก็คือว่าเขาเองก็ต้องสามารถจะทนระบบทางเดินอาหารของเราได้แหละแล้วก็สามารถจะไปเจริญได้ที่ลำไส้เล็กนะคะแล้วก็สร้างสารที่ดีมีประโยชน์ให้กับร่างกายของเราโปรไบโอติกที่ทางคิวมินซีใช้อะค่ะจะเป็นชื่อสายพันธุ์ก็คือ Bacillus coagulans ซึ่งเขามีงานวิจัยมายืนยันว่ามันสามารถจะช่วยระบบการย่อยอาหารแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ จากตรงนี้ที่แบบเฮ้ยเก็บเกี่ยวได้เลยโบราณจากนั้นครับเขาก็จัดการปั่นผลไม้นั้น แล้วก็ส่งมาให้เราไปดูห้องต่อไปไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ได้ค่ะได้ค่ะ สวัสดีนะครับ สวัสดี พี่ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ผมท็อปนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทครับ ห้องนี้ที่เราจะได้ดูห้องอะไรครับ ห้องนี้เป็นห้องเย็นฮะ ห้องเย็นที่อยู่อุณหภูมิ-20 ที่เป็นตัวเก็บผลไม้ที่มาจากต่างประเทศทั้งหมดครับ คุณท็อปครับ ครับ ไอ้นี่คืออะไรครับ อันนี้คือเครื่องฆ่าเชื้อในอากาศครับผม ก็จะเป็นแสง UV ข้างในก็จะเป็นพัดลมที่กรองอากาศเข้าออกครับผม เพราะฉะนั้นอากาศในนี้ก็คือ อา จะ คารถ้าอาคารก็คือถูกฟอกถูกฆ่าเชื้อตลอด แม้กระทั่งตู้นี้อุปกรณ์ไม้กวาด หรือไม้ถูพื้นหรือผ้าเช็ดต่างๆ พอเราใช้งานเสร็จแล้วเขาก็จะมาถูกฆ่าเชื้อที่ตู้นี้เหมือนกันฮะเป็นแสง UV แล้วก็มีความร้อนในการฆ่าเชื้อฮะเหมือนตอนต้นที่เราเดินมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเราจะรู้สึกอุ่นๆนะฮะเพราะมันมีความร้อนแล้วก็ UV ฆ่าเชื้อครับผม แสดงว่าถ้าอีกหน่อยคนงานเกิดมีเป็นแบบ 400-500 คนก็ต้องเพิ่มตู้พวกนี้ จริงๆโรงงานเราจะไม่มีถึงขนาด 400 คนเพราะว่าเครื่องจักรส่วนใหญ่เป็นออโตเมติก ก็จริงเพราะเดี๋ยวนี้เราไปโรงงานไหนเนี่ยแทบจะไม่มีคนเดินกันพลุกพล่านเยอะๆแล้วเดี๋ยวนี้เป็นระบบออโต้แบบใช้บอทใช้เลยทำหมดแล้ว คนไม่ได้ลดปริมาณมากแต่เครื่องจักรเขาจะมาช่วยทำให้คนทำงานได้สะดวกมากขึ้น ง่ายขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ จากนี้ไปไหนต่อครับเนี่ย แต่นี่เป็นห้องผสมครับผมหลังจากที่เรามาจากห้องเย็นเราดีฟรอสต์วัตถุดิบแล้ว เราก็ชั่งตวงในปริมาณที่เหมาะสม แล้วเราก็จะขนวัตถุดิบทุกอย่างมาที่ห้องผสมคือห้องนี้ หรือห้องเรียกว่าห้อง mixing room วัตถุดิบเราชั่งน้ำหนักตามที่เราต้องการเหมาะสมตามสูตรที่เราคิดค้นขึ้นมา เพื่อมาผสมที่เครื่องไฮเชียร์พอไฮเชียร์ผสมเสร็จเขาก็จะเอาทุกอย่างมารวมกันที่นี่ฮะในถังนี้เพื่อเตรียมกระบวนการต่อไปก็คือการเอาไปฆ่าเชื้อ แล้วก็บรรจุลงใส่ขวดในขั้นตอนต่อไป ตอนเข้ามาในนี้อันเนี้ยเห็นแล้วคิดถึงพวกถังหมักเบียร์หรือถังนมอ่ะเพิ่งรู้ว่าการทำน้ำผลไม้ใช้ถังแบบนี้ด้วยไอ้ถังนี้มันช่วยอะไรบ้างอะครับ ข้างในเป็นระบบไฮจีนิกครับผมท่อเนี่ยที่เขาเชื่อมต่อเนี่ยจะไร้รอยต่อทั้งหมดนะฮะเพราะงั้นจะไม่มีเชื้อโรคในการสะสมในระหว่างการที่ Product ที่ถูก transfer จากระบบท่อขึ้นไปในสู่ในถังเนี่ยฮะ แล้วหน้าที่ของมันอันเนี้ยข้างในจะมีการทำอะไรครับมีการปั่นปรับความดันหรืออะไรกันบ้างครับ มีการสเตอร์มีการกวนอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยยังคงรูปและไม่มีการตกตะกอนอยู่ฮะเพื่อก่อนที่เราจะไปบรรจุใส่ขวด เห็นตรงนี้มีแบบไพป์ไลน์ต่อไปด้วยปื๊ดลากไปนู่นเลย ตรงนี้มันคืออะไรครับจากถังตรง ก็ นี้ ตรงเนี้ยจะเป็น utility เป็นน้ำกับไฟฮะ ครับผม เป็นท่อสตรีมที่เราเอาไว้ฆ่าเชื้อ เป็นระบบน้ำเป็นระบบความเย็นที่เราเอาไว้คูลิ่งสินค้า หรือผลิตภัณฑ์ที่หลังจากเราบรรจุขวดเสร็จแล้ว ก็คือเป็นเหมือนดินน้ำลมไฟส่วนกลางที่เอาไว้ใช้กับทุกๆ โซนในโรงงาน ถู นี้ กต้องฮะ แต่ที่คัดถามอ่ะจะเห็นไหมมันเขียนเลยนะว่า Steam เห็นไหม RO Water เห็นไหม คอมเพรสเซอร์มีแอร์ก็จะเป็นตัวควบคุมวาล์วหรือปั๊มที่จะส่งผลิตภัณฑ์จากอีกถังหนึ่งไปสู่อีกถังหนึ่ง ไอ้ที่เรากำลังเตรียมกำลังการผลิตปัจจุบันที่เรากำลังเห็นตรงเนี้ยวันหนึ่งเราผลิตได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ วันหนึ่งเราผลิตได้สูงสุดนะฮะ เราคิดเป็นนาทีหนึ่งเนี่ย600 ขวด 600 ขวด maximum speed นะฮะ maximum speed เพราะมันเป็นเครื่องจักรใหม่ด้วยป่ะครับ มันก็เลยค่อนข้างจะเร็วแบบขนาดนี้ ที่เร็วแล้วก็แม่นยำ QMC Smoothie Probiotic เนี่ยเรากะขายทั้งประเทศถูกไหมกำลังการผลิตต้องขนาดนี้แหละ ช่วงที่เติมโปรไบโอติกจะเป็นช่วงไหนอะครับ ก็เป็นอยู่ในระหว่างการ process นี่แหละฮะ ที่เราเอาวัตถุดิบ mix ไป ตรงนี้เป็นขั้นตอนที่เป็นความลับที่เราว่าใส่ตัวไหนก่อน ตัวไหนหลัง เพราะว่าเหตุผลที่เรามีลำดับขั้นตอน เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อผลิตภัณฑ์ มีผลกับรสชาติด้วย แล้วก็มีผลกับตัว product ด้วยฮะ โอเค ตรงนี้เป็นความลับแล้วกันนะ ที่เขารีเสิร์ชแล้วก็เดเวลลอปมา ใช่ครับผม อ้าวแล้วจากนี้ไปไหนต่อครับ จากนี้ไปพอวัตถุดิบที่อยู่ในถังเนี่ยจะถูก transfer ไปที่เครื่องฆ่าเชื้อ แล้วก็พร้อมที่จะบรรจุใส่ขวด จากห้องผสมน้ำผลไม้มาเสร็จละยังไงต่อครับ ตัวเพลเร่นะฮะผลไม้เพลเร่ทั้งหมดจะถูกส่งมาเครื่องฆ่าเชื้อเครื่องนี้ฮะเครื่องฆ่าเชื้อตัวนี้เป็นเทคโนโลยีล่าสุดจากเยอรมันฮะเขาเรียกว่า Fat Pasteurizer Fat คือฆ่าเชื้อด้วยความไวเขาจะฆ่าเชื้อโรคที่เราไม่ต้องการเพียง 2-3 วินาที และลดอุณหภูมิลงอย่างรวดเร็ว ภายในระบบเป็นระบบ aseptic ท่อที่ต่อข้างในทั้งหมดเป็นท่อที่ต่อแบบไร้รอยต่อสะอาดปลอดเชื้อระดับห้องผ่าตัดทำให้ QMC ไม่จำเป็นต้องใส่สารกันบูดหรือสารเติมแต่งใดๆและยังคงความอร่อยสดใหม่เหมือนผลไม้ที่ปั่นเองที่บ้านครับผม
ผมไม่เข้าใจเรื่องการฆ่าเชื้อใน3 วิมันฆ่าได้เลยจริงเหรอมันยังไง ใช่ครับมันเป็นความร้อนที่วิ่งผ่านครับพิวเร่มามันจะมีความร้อนที่มันอยู่ในระบบเนี่ยฮะมันจะฆ่ามันจะช็อกภายในเวลา 2-3 วินาที แล้วก็คูลดาวน์เลยครับ ตอนเนี้ยสงสัยอยู่ครับคือเจ้าโปรไบโอติกเนี่ยมันก็เป็นเชื้อเหมือนกัน แล้วเครื่องนี้ก็ใช้เป็นเครื่องฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อภายในระยะเวลาสั้น แสดงว่าโปรไบโอติกเนี่ยเขาทานทนต่อการฆ่าเชื้อแบบนี้ได้ ใช่ครับ แต่เชื้อที่เราไม่ต้องการจะโดน เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวผมขอให้ทางดรอธิบายเพิ่มเติมดีกว่า ได้ ว่า เลย ว่า process มันเป็นยังไง แฟตพัชเจอร์ไลท์กับพัชเจอร์ไลท์ธรรมดามันต่างกันไงครับ อ๋อ ถ้าเป็นพาสเจอร์ไลท์ธรรมดาเนี่ยเขาจะใช้เวลานาน อาจจะใช้เวลาไปถึงตั้งแต่มากกว่า 30 นาทีขึ้นไปคำว่า Flash p a s t e u r i z e เนี่ยใช้เป็นวินาทีเองระดับวินาทีอะค่ะ ซึ่งมันดีกว่ายังไงครับ ก็มันจะสามารถรักษาความสดใหม่ของผลไม้เอาไว้ได้อะค่ะถ้าเราไปต้มๆเคี่ยวๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเปลี่ยนแปลงกลิ่นเปลี่ยนสีเปลี่ยน อีกอันที่เมื่อกี้เอ็ดดี้พูดแล้วดีมากคือเอ็ดดี้ถามถึงคำว่าแล้วโปรไบโอติกอ่ะมันเจอพัชเจอร์ไลท์มันไม่ตายหรอ อันเนี้ยมันเป็นเทคโนโลยีค่ะ เพราะว่าโดยปกติอะถ้าจุลินทรีย์ที่เป็นรูปแบบที่ทั่วไปปกติเนี่ยเขาก็โดนความร้อนเขาก็จะตายถูกไหมคะตามที่เรารู้ แต่ว่าตัวโปรไบโอติกที่เราใช้เนี่ยค่ะมันจะเป็นโปรไบโอติกที่เขาพัฒนาตัวเขาเองอะค่ะให้สามารถทนความร้อนได้ภายใต้อุณหภูมิที่เราฆ่าเชื้อค่ะเขาจะมีเทคโนโลยีในการเลี้ยงให้เชื้อเนี่ยเขาสร้างเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมาให้ทนความร้อนค่ะ แต่เมื่อเรากินเข้าไปเขาจะสามารถเจริญเติบโตได้ภายใต้สภาวะที่อยู่ในร่างกายเราอะค่ะ เฮ้ยผมเจอความสนุกของการมาโรงงานอย่างนั้นนะคือแต่ละที่เขาก็จะต้องไปเทเลเมคเครื่องจักรเขาอะให้เหมาะเหมือนพอคิมินซีอยากให้ผลไม้มันยังสดใหม่ใช่ไหมเขาก็ต้องไปคิดวิธีพัชเจอร์ไลท์ที่มันเร็วเหมือนคุณปั่นเสร็จแล้วเหมือนคุณเพิ่งได้กินแบบสดๆเลยอะแต่ละที่เขาก็ต้องไปคุยกับคนทำเครื่องจักรนะเพราะไม่คงไม่มีคนบอกว่านี่คือเครื่องจักรสำหรับการทำสมูทตี้โปรไบโอติกมันไม่ใช่ไง แต่อันเนี้ยคือเป็นเครื่องที่คัสตอมให้ที่นี่เลยหรือเปล่าครับ ใช่ครับจุดประสงค์ของเราอ่ะเราอยากให้คงความสดของผลไม้ให้ได้มากที่สุด เหมือนอย่าปั่นเองอยู่ที่บ้านเลยฮะ เอาเฉพาะสายการผลิตตรงนี้ก่อนวันหนึ่งผลิตได้ประมาณสักเท่าไหร่กี่ขวดนะฮะ ประมาณ100,000 ขวดต่อวันฮะ โอเคกำลังสวยครับ กำลังสวยเอาต่อไปเราไปดูอะไรครับ เราจะไปดูเครื่องเช็คขวด inspect ขวดกันฮะขวดเปล่าก่อนที่เราจะบรรจุสินค้าเข้ากับขวดฮะ ได้เลย หลังจากที่เราผสมเสร็จแล้ว แล้วก็ฆ่าเชื้อขวดก็จะถูกลำเลียงมาจากเป็นพาเลทถูกดีพาเลทมาก่อน แล้วก็ลำเลียงมาตามสายพานขั้นแรกเลยเราก็ต้องการเช็คขวดก่อนว่าขวดเนี่ยมีสิ่งปนเปื้อนไหมเครื่องนี้คือเครื่อง EBI Empty Bottle Inspector ฮะสิ่งที่เขาสามารถเช็คได้เลยหนึ่งเลยเขาเช็คที่ก้นขวดฮะเราจะรู้เลยว่าก้นขวดมีสิ่งเจือปนอยู่ไหมข้างในเป็นแคมรานะฮะนอกจากก้นขวดแล้ว เรายังมีเช็คตัวปากขวดด้วยฮะเราดูว่าปากขวดเนี่ยทรงเขาเนี่ยแก้วเข้ามาได้รูปไหมตรงไหมฮะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเจอครับจะเกิดอะไรขึ้นครับ เครื่องจะดีดขวดออกมาจากสายพานเลยฮะ ถ้าเขาผ่านไปเขาก็จะไปลำเลียงตามสายพานปกติ แต่ถ้าไม่ผ่านมาตรฐานเขาจะถูกเด้งออกมา เราไม่จำเป็นต้องใช้คน เพราะว่าด้วยความเร็วที่ 600 ขวดต่อนาทีเนี่ย คนอาจจะมองไม่ทัน เช็คไม่ทันฮะ หลายที่เขาเช็คพวกโลหะอะไรแต่ที่นี่สังเกตจะพูดถึงเรื่องเชฟขวดคอขวดสวยไหมแบบเหมือนดูความสวยงามด้วยทางนี้จะดูความสวยงามนิด เพราะว่าถ้าเกิดขวดไม่ได้รูปเนี่ย พอเราไปตีฝา มันจะไม่ได้เข้ารูปของเขา ต่อไปคืออะไรฮะ จะไปเป็นการprocess ของการบรรจุฮะ โอเค คุณดูดิสวยป่ะ เหมือนแบบหนังไซไฟดีๆเรื่องนึงอ่ะ สวยงามมาก หลังจากที่ขวดถูกเช็คมาแล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการล้างขวด สายพานก็จะลำเลียงมาหนีบขวด ล้างขวดก่อนด้วยน้ำร้อน หลังจากนั้นก็บรรจุด้วยผลิตภัณฑ์ แล้วก็ปิดฝาขวดให้สนิท ซึ่งไอการกั้นกระจกอย่างเงี้ยครับปกติแล้วเราจะไม่ให้คนเข้าไปเลยใช่ไหมครับ ไม่ให้คนเข้าไป ในตัวห้องเองเนี่ยก็จะมีฟิลเตอร์ในการกรองอากาศที่อยู่ข้างในด้วยฮะ เพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยจะเป็นระบบไฮจีนิกจริง สวยงามมาก ตรงนี้นี่ถือว่าเป็นความสวยงามของที่นี่มากๆเลยโอ้มีล้างด้วยนั่น ๆ ซึ่งเวลาเขาฉีดน้ำนะฮะเขาจะฉีดน้ำจากข้างใต้ควรจะพลิกก่อน แล้วก็ฉีดน้ำล้างด้วยไฮเพรสเชอร์แล้วก็น้ำร้อนด้วยฮะมันมั่นใจได้เลยว่าในขวดเนี่ยจะไม่มีสิ่งเจือปนอยู่ แสดงว่าท่อที่อยู่บนหัวเราอันนี้คือท่อที่มาจากห้องผสมป่ะครับ ไม่ใช่ครับอันนี้ท่อเป็นท่อลำเลียงฝามาจากอีกห้องหนึ่ง คุณมานี่พวกคุณมานี่ก่อนคุณถอยมานี่คุณถอยมานี่มานี่นี่ อ๋อ นั่นไงฝาอยู่ข้างบน ใช่ฝาอยู่ข้างบนฮะ แล้วฝาก็มาจากอีกที่หนึ่งซึ่งมีการทำความสะอาดมาเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก่อนจะบรรจุเขาก็จะมีเครื่องฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งฮะก่อนที่จะปิดฝา ซึ่งตั้งแต่ฝามาจนกระทั่งเข้าไปในเครื่องเนี่ยระบบปิดหมดคุณเห็นไหม เราไปดูเครื่องเอ็กซเรย์ต่อไปไหมฮะ ไปครับไป หลังจากที่เราบรรจุเสร็จปิดฝาเสร็จแล้ว เครื่องนี้เป็นเครื่องเอ็กซเรย์เราจะเช็คว่าฝาเนี่ยได้ถูก
ตรีเกลียวสมบูรณ์แบบไหมตัวผลิตภัณฑ์จะวิ่งมาแล้วตัวนี้จะเป็นการเอ็กซเรย์นอกจากเช็คเกลียวแล้วเรายังเช็คด้วยว่าปริมาณน้ำที่อยู่เนี่ยได้เหมาะสมไหมเส้นแดงเนี่ยคือเส้นกลางถ้ากราฟเลยขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าปริมาณน้ำไม่ถึงที่เรากำหนดนะฮะเพราะงั้นทุกขวดจะปริมาณเท่ากันเป๊ะหมดเลยฮะ250 ml นี่ตรงนี้มีสกอร์ด้วย 1 2 3 4 คืออะไรครับ ค่าสกอร์เนี่ยคือค่ามีนที่เราตั้งค่าไว้ว่าเกลียวที่ถูกต้องคือขนาดนี้เพราะงั้นอะไรเกลียวไหนขวดไหนที่แตกต่างไปจาก4สกอร์นี้จะถูกดีดออกไปถือว่าไม่สมบูรณ์แบบ เหมือนผู้ตัดสิน VAR มี 4 มุม ถูกต้อง อ้าวด้านนี้เห็นว่าผ่านแต่ด้านนี้บอกเฮ้ยไม่ได้ใบแดงเอาออก อันนี้เรียบร้อยแล้วฮะจนถึงดูถึงบรรจุแล้วแล้วยังไงต่อครับจากนี้ หลังจากเนี้ยเขาก็จะไปที่บรรจุฉลากสวมฉลากหลังจากนั้นเสร็จเขาก็จะไปแรปแล้วก็พร้อมที่จะไปห้องเก็บ ยังไม่ต้องคุยเรื่องสินค้า ดูห้องรับรองที่นี่ก่อน อันนี้น่าจะเป็นห้องรับรองที่โหดที่สุดแล้ว ก็คราวหน้าถ้ามาทำงานที่นี่เราก็จะแวะตรงจุดพักนี้กัน ครับผม อ้าวมาชิมแบบพวกคุณวันก่อนตอนเราถ่ายแอดอะคุณชิมอะไรกันไปบ้าง ของผมเป็นสมูทตี้โปรไบโอติกนะครับ Kiwi Apple Kale Organic with Glass คุณชิมพูดกัน ไม่ใสบอกก่อน คือตัวเนื้อมันจะมีบอดี้ที่แบบค่อนข้างเข้มข้น มันเป็นเพียวเล่มาปั่นรวมกันนะครับ อันนี้บ้างดีกว่าคิมซีสมูทตี้โปรไบโอติกนะครับสตรอเบอรี่บีทรูทผมต้องกินสตรอเบอรี่เพราะว่าตั้งแต่ผมโดนเขายั่วตั้งแต่สตรอเบอรี่หน้างานแล้ว ไม่ไหว เฮ้ย คือตอนแรกอะผมชอบสีเหลืองนี่ อู้ แต่เอียงเลย เพราะยังไม่ได้กินอันนี้เอ้ยอันนี้ก็อร่อยฮะ อันนี้ส้มวาเลนเซียกล้วยหอม อยากได้ความเปรี้ยวสดชื่นอ่ะพอมาดมนี้ก็เฮ้ยได้แล้วกินแล้วแบบมันดีกว่าที่คิดเยอะหวานกล้วยใช่หวานกล้วยแล้วก็ด้วยความที่เป็นเพียวเล่อย่างที่ว่ามันเหมือนเป็นเนื้อมันเหมือนเป็นเนื้อเลยอ่ะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องดื่มยุคใหม่เนาะที่มันก็ล้ำไปอีกขั้นละเดี๋ยวนี้มีเริ่มการเติมโปรไบโอติกเข้าไป หลักๆ แล้วที่อยากจะย้ำก็คือเรื่องสารกันบูดแล้วก็พวกสารปรุงแต่งต่างๆ ที่เขาจะไม่ใช้เลย เฮ้ยเราถามนี่หน่อยไหมเอามาให้ฝากขวดได้ไหมเดี๋ยวก็มีฝากร้านฝากขวดได้ไหม รบกวนคุณท็อปหน่อยครับ รบกวนหน่อยครับผมว่าคนดูอยากกินแล้วอะ ราคา 59 บาท ที่ทำคอร์สได้แบบนี้เพราะว่าเราเป็นระดับโรงงานด้วยไหมครับ ที่เราทำเยอะๆ คอร์สมันก็เลยอยู่แถวๆนี้ ถูกต้องฮะเราสั่งวัตถุดิบทีเราสั่งปริมาณมากพอที่เราจะได้ราคาที่ดี ใช่ชัวร์เพราะว่าเมียผมซื้อส้มวาเลนเซียมาคัน ปวดหัวเลย ขาดทุนทำว่าขาดทุนแล้ว ต้องเลือกผลด้วยนะว่าไอ้ผลนี้ดีไม่ดีอะไรเงี้ย ไอ้ที่ลำบากสุดคือต้องหั่นเนี่ย แล้วก็ล้างด้วยเนี่ยผมว่าให้มืออาชีพดีกว่าให้ทางคิมซีดูแลคุณดีกว่า เนี่ยแก้ปัญหาไม่เป็นวันหลังบอกเมียให้ซื้อเครื่องจักรมา จะได้ไม่ลำบากทำโรงงาน เอ้ยแต่ที่เอคัทพูดเมื่อกี้ถูกนะ คือก่อนที่เราจะถ่ายอ่ะนั่งคุยกับคุณท็อปว่าแบบว่ามันเริ่มต้นยังไงครับคิวมินซีเริ่มจากแค่ว่าอยากหาของดีๆกินครับพี่แล้วแบบว่าเหมือนแบบเอาคุณท็อปเล่าแล้วกัน จริงๆ คือมันเริ่มจากที่ตัวเราเองก่อนฮะเราตัวเราเองเราอยากบริโภคสินค้าที่มันดีๆ ผักผลไม้เนี่ยเราอยู่ที่บ้านผมเองเนี่ยผมก็มีแปลงเล็กๆปลูกผักกินเองคุณแม่ปลูกผักนะฮะ เคยโดนมีดบาดด้วยใช่ไหมฮะคุณท็อป แน่นอน จะปั่นผลไม้แต่ละทีเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยผมว่ายากมากคือ 1 รสชาติเราคุมไม่ได้ฮะเราไม่รู้ว่าบางทีเนี่ยรสชาติมันจะเหมือนกันทุกครั้งหรือเปล่า ซื้อผลไม้มาใช้ไม่หมดบางส่วนเราก็ต้องทิ้งไป ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือยาฆ่าแมลงฮะเราไม่รู้เลยว่าผลไม้บางที่ที่เราซื้อมาจากแหล่งที่เราซื้อมาเนี่ยมันปลอดภัยไหม จะมีรถอื่นอีกไหมจะมีรถอื่นไหม มีครับในอนาคตนะมีอนาคตนะ อันนี้คือเป็นแบบผลไม้เมืองหนาวหมดเลย ถ้าเป็นแบบรสไทยก็น่าจะสนุกเหมือนกันนะ มะยงชิดเงี้ยเหรอ ไม่เลวนะต้อง ต้องลองดูนะ นะแล้วก็อยากเห็นเราไปโรงงานไหนก็พิมพ์มาบอกนะครับทิ้งท้ายด้วยเพื่อนผมเขาจะเจอตลาดละได้ข่าวว่านำเข้าโปแลนด์นี่ใครนะ โปแลนด์ก็เลวานดอฟสกี้ เบลเยียม เบลเยียม เควินเดบรอยครับวันก่อนยิงได้สวยมาก สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์นะครับปลั๊กไฟครับ ฮะ สวิตช์ไง เฮ้ยมีคนขำด้วยว่ะ คุณท็อปไปเลยครับเดี๋ยวเวียนหัวครับเดี๋ยวเวียนหัวครับ ไม่เห็นเวิร์กเลย